ได้เวลาฝึกทักษะฝึกสมาธิกับคุณน้าพาเพลินแล้วจ้ากับงานศิลปะง่ายๆจากสิ่งของเหลือใช้ในบ้านก่อนจะไปดูอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องคุณน้าพาเพลินด้วยนะคะกดปุ่มสีแดงนี้แล้วกดปุ่มกระดิ่งแมวนะคะเพื่อตั้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆเพื่อติดตามงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้กับคุณน้าพาเพลินจิบจะดาดิบจิบจิบจะดาดิบจิบจิบจะดาดิบจิบจิบสวัสดีเด็กๆสวัสดีวันนี้พี่นกแวะมาหาเด็กๆที่คุณน้าพาเพลินแล้วก็เราจะมาทำนกกระดาษกันทำยังไงบ้างไปดูกันเลยเสร็จแล้วง่ายไหมล่ะครับเด็กๆพี่นกมีเพื่อนเล่นแล้วเราไปบินเล่นกันเถอะไปเร็วไปเร็วจิ๊บ